มะนาวไม่ออกดอกมะนาวไม่ติดผลบ้านใครที่ปลูกมะนาวแล้วไม่ติดดอกไม่ออกผลทำยังไงดีจะตัดทิ้งก็เสียได้เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำเร่งดอกเร่งผลมะนาวทำให้มะนาวติดดอกให้มะนาวออกผลลูกดกลูกใหญ่เต็มต้นเหมือนบ้านพ่อเพลินไปเลยครับไปดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวให้ติดดอกให้ออกผลให้ลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีกันเลยนะครับครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลินชาแนลนะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวครับผมทำยังไงให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะครับโดยเคล็ดลับง่ายๆนะครับผมของใช้ในครัวเรือนของเรานี่แหละครับสามารถนำมาทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเก็บกินได้ตลอดทั้งปีก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับก็ขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับไปนะครับเราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะนำไปบำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ผลเนียนใบเขียวโตไวด้วยสิ่งนี้นะครับอย่างแรกก็จะมีกาแฟ1ซองครับในกาแฟก็จะมีไนโตรเจนสูงซึ่งไนโตรเจนจะเป็นส่วนประกอบสำคัญของ DNA RNA และโปรตีนโดยพืชต้องการนำไปใช้ในการเจริญเติบโตอีกทั้งยังมีฟอสฟอรัสพอแทสเซียมนะครับอย่างที่2ก็จะมีนี่ครับเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายครับอย่างที่3โมโนโซเดียมกลูตามีนเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงโตไวนะครับในอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำสาวข้าวนะครับในน้ำสาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไวแข็งแรงติดดอกออกผลกันเลยนะครับและอย่างหนึ่งก็คือสามารถไล่แมลงกำจัดแมลงได้ด้วยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวนะครับ1แก้วครับเสร็จแล้วใส่กาแฟลงไปเลยนะครับเราไม่ต้องไปผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับในกาแฟเสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับเราจะใส่ไป2ฝานะครับอย่างนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นั่นคือนี่ครับผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตามีนนั่นเองครับ1ช้อนอย่างนี้ครับ1ช้อนครับใส่ลงไปเลยครับเสร็จแล้วให้เราคนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไวผิวนวลเนียนอาจบำรุงได้หมดนะครับด้วยปุ๋ยน้ำของเราแบบนี้กันเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับดูสิครับต้นมะนาวครับมะนาวกำลังลูกเล็กๆหูดูดกเต็มต้นเลยครับฉีดพ่นปุ๋ยน้ำของเราลงไปเลยนะครับจะช่วยให้มะนาวของเราโตไวแข็งแรงนี่ครับลูกดกๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับลูกไหนยังเล็กอยู่เราก็ฉีดพ่นบำรุงไปเลยนะครับจะทำให้มะนาวของเราลูกโตๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับฉีดพ่นไปเลยครับคุณผู้ชมครับไม่ว่ากิ่งก้านไหนแล้วก็ฉีดพ่นไปเลยครับบำรุงให้มะนาวของเรานี่ครับดกดกลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับทำแบบนี้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับจะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลดกเต็มต้นแบบนี้เลยครับอันนี้มันต้นเดียวนะครับพ่อเพลินทำแบบนี้นะครับต้นเดียวดูสิครับลูกใหญ่ๆดกเต็มต้นเลยครับกินได้เป็นปีเลยครับนี่ครับเก็บกินได้เป็นปีจริงๆครับคุณผู้ชมครับลูกเดียวดกน้ำเยอะจริงๆครับมะนาวทำแบบนี้ได้เลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆครับในการบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไวดกเต็มต้นแบบนี้นะครับเพิ่นหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพิ่น Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ